สวัสดีค่ะพี่น้อง I just want to say hello to everybody. วันนี้แพทมีความรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาสมาเป็นพยานชีวิตของตนเอง I feel a great joy in my heart that I am able to come and give my testimony today. แพทจะขอเป็นพยานเกี่ยวกับแพทกับคุณแม่ในสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำในชีวิตของเราทั้งสองคน I want to just give a testimony about my mother and myself and about the work that God did in both our lives. แพทเติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยกพ่อไปทางแม่ก็ไปทาง I come from a family that the father went one way, mum went another way. แพทก็อยู่กับคุณพ่อและแม่เลี้ยง And so I was with dad and with my stepmom. ชีวิตของแพทตั้งแต่เด็กก็ไม่ต่างกับหนังเท่าไหร่ My life as a child wasn't all that far from the movie stories. ระหว่างแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง Between the stepmother and the stepchild. คือตั้งแต่คือแพทจะชอบโดนแม่เลี้ยงทุบตีอยู่เสมอจนถึงขั้นเลือดตกยางออก My stepmother used to beat me to the point where the blood was flowing. ไม่เพียงแต่คุณแม่เลี้ยงเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นน้องๆของแม่เลี้ยงที่อาศัยอยู่ร่วมกันเขาก็จะทุบตีดิฉันเป็นประจำ Not only the mother but also the children that came with her used to abuse me terribly physically. คือแขนของแพทแขนของดิฉันนี่จะลายไปหมดเลยจะเขียว My arm was always bruised, green with bruising. ด้วยสภาพที่แพทเป็นอยู่นี้เองทำให้แพทมีความรู้สึกว่าตนเองอยู่ในบ้านนรกมีแต่ความโหดร้ายทารุณกับผู้คนรอบข้างที่เพชรได้โตขึ้นมา Because of this environment, I felt that I was in hell in that house. ด้วยเหตุผลนี้ทำให้แพทคิดถึงแม่ของแพทเพราะว่าแพทไม่เคยเห็นหน้าแม่ของแพทเลย It made me think about my own mother that I hadn't seen her face. แพทมีความฝันว่าสักวันหนึ่งแพทอยากไปอยู่กับแม่ And I used to dream that one day I would be able to go and stay with my mum. แม่ของแพทคงจะเป็นแม่ที่ใจดีไม่ตีแพทคงจะรักแพทเมตตาสงสารแพท I had this image of her as she would be such a kind mother. She would never beat me. She would love me. หลายๆครั้งในช่วงเวลาเด็กแพทเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยการกินยาด้วยการกรีดตัวเองเพราะว่าแพทคิดถึงแม่มาก When I was a child, I often thought about committing suicide either by taking a medicine or by harming myself. I used to miss my mum a lot. แล้ววันหนึ่งความฝันของแพทก็เป็นจริงขึ้นมา And one day my dream came true. คุณพ่ออยู่จู่ๆคุณพ่อก็พาแพทเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็พาแพทไปทิ้งไว้ที่ร้านขายส้มตำแห่งหนึ่งข้างถนน Okay, one day my dad put me on the back of the bike and took me and left me at the place that used to sell this papaya salad. Yeah. แล้วแพทก็เห็นผู้หญิงคนนึงคุณพ่อก็บอกว่าอยู่กับแม่เธอหน้าต่อไปนี้จากนั้นคุณพ่อก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ And there was a woman there and my dad said, okay, from now on you're going to go and stay with your mum. And with that, dad took off on the motorbike. ในช่วงเวลานั้นแพทมีความรู้สึกทั้งดีใจที่ได้พบคุณแม่แล้วก็เสียใจที่ไม่ได้เห็นคุณพ่ออีกAt that time, I just felt this joy that I was meeting my mum, but at the same time, a sorrow because I wouldn't see my dad again. ช่วงระยะเวลาแรกที่แพทอยู่กับแม่ก็พูดดีกับแพทแต่พออาทิตย์2 อาทิตย์ต่อมาคุณแม่ก็เริ่มให้แพทไปช่วยงานที่ร้าน Okay, when mum first took me in, she was really kind to me, spoke well to me, but after about 2-3 weeks, she made me go and help her in the shop. คือคุณแม่ใช้งานแพทหนักมากและคุณแม่ก็เริ่มที่จะบ่นดุด่าต่อว่าแพทแล้วก็เป็นประจำ Okay, and mum began to use me almost as slave labor, and then began the abuse, the
verbal abuse, swearing at her and saying other things. ด้วยเหตุผลที่แม่บอกว่าถูกคุณพ่อทอดทิ้งทำให้เธอตรอมใจทำให้เธอกลายเป็นโรคเครียด Okay, because dad had left her, she said that she had all this stress, this tension in her life. She was not in a good way mentally. หลายๆครั้งคุณแม่อาจจะใช้คำพูดที่เสียดสีอย่างเช่นฉันรักลูกทุกคนแต่เธอฉันไม่ได้รักที่ฉันให้เธออยู่ด้วยเพราะว่าฉันจะต้องไม่ต้องเสียเงินค่าแรงงาน Mum started to use words that really hurt, such as, "Oh, I love all my other children, but I don't love you. The only reason you're here is so that I don't have to pay wages for a laborer." ถึงแม้ว่าคุณแม่จะพูดด้วยอารมณ์หรือไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ก็ตามแต่คำพูดทุกถ้อยคำที่คุณแม่พูดกับแพทมันทิ่มแทงทำให้แพทเจ็บปวดมาก So whether Mum was in a temper or not, when she said those words, the words that she spoke still hurt me very, very deeply. ภาพพจน์ที่ดีที่แพทมีต่อแม่มันก็พังทลายลง So all the visions that I'd had about my mum just disappeared. ด้วยเหตุผลที่แม่กระทำต่อแพททำให้แพทมีความรู้สึกขมขื่นกับแม่และเริ่มเกลียดชังเธอขึ้นมาเทละนิดเทละนิด And because of the way my mum treated me, I began to have a great bitterness in my heart and began to really hate her. And ดิฉันจะคิดอยู่ในใจเสมอว่าถ้าดิฉันมีโอกาสอยากที่จะหนีไปให้พ้นจากผู้หญิงที่ใจร้ายคนนี้ And if I ever had the chance, I was going to go as far away as I could from this terrible woman. ในช่วงเวลานั้นไม่รู้ใช้คำว่าดิฉันหรือแพทขอพูดกับแพทมีความรู้สึกว่าหนีเสือปะจระเข้หนีแม่เลี้ยงที่ใจร้ายก็มาเจอแม่ตัวจริงที่แสนใจร้ายไม่ต่างกัน There's a saying in Thai, she felt that she'd been escaped from a tiger just to get to a crocodile because she'd been released from her stepmom, but she found her own mom who was just as bad. มีครั้งหนึ่งที่แพทกดดันกับแม่มากในสิ่งที่เธอชอบว่าแพทก็เกือบไปผูกคอตายคือเตรียมเชือกห้อยคอตัวเองเกือบผูกคอตายไปแล้ว And because of the words that my mom used, I was ready to commit suicide. I already prepared a rope to go and hang myself. แต่แพทก็ไม่ทำนะคะ But I didn't do it. และแล้วความปรารถนาของแพทก็เป็นจริงในเมื่อแพทได้เจอกับผู้ชายต่างชาติและก็แต่งงานมาที่ออสเตรเลีย And finally, I met a foreign person, a foreign man, and we married, and he brought me to Australia. และชีวิตครอบครัวของแพทก็แตกแยกอีก But again, our family was separated. ในช่วงเวลาที่แพทอยู่ออสเตรเลียแพทก็ยังมีความรู้สึกอาฆาตผูกพยาบาทแม่ของตนเอง Because even when I was here in Australia, that feeling of wanting to revenge on my mum, that feeling of hatred towards her was still there. ถึงแม้ว่าแพทจะเจอหลายๆคนที่ทำร้ายจิตใจแพทแต่ก็ไม่มีใครที่จะทำให้แพทเจ็บเท่าแม่ Even though others may have hurt me, but there was nobody who destroyed my heart as much as my mother. ดิฉันก็ไม่คุยกับแม่เป็นเวลา10 กว่าปี And I never spoke to her again for over 10 years. เวลานอนแพทก็นอนไม่หลับเพราะผูกพยาบาทแม่กระทั่งคิดว่าฉันมีความรู้สึกฉันอยากฆ่าแม่ตัวเองมากเลยในเวลานั้น And even when I was trying to sleep, I couldn't sleep because of that feeling of hatred towards mom, wanting to kill her even. และแล้วในช่วงเวลาหนึ่งที่ดิฉันมารู้จักกับพระเยซูคริสต์ Until that time when I came to know Jesus Christ. พระเจ้าได้ทำงานในชีวิตของแพทอย่างมากมาย And God did a wonderful work in my life. และมีคำหนึ่งในเกี่ยวกับทาสที่ไม่ให้อภัยที่แพทได้อ่านในพระคัมภีร์ And I read that story about that slave who wouldn't forgive the other slave. แพทเริ่มที่จะอธิษฐานถึงแม่ And I began to pray for my mom. แต่อย่างไรก็ดีแพทก็ไม่กล้าที่จะโทรไปหาแม่ทั้งที่มีเบอร์โทรมีที่อยู่ But I still was not able to phone her, even though I had her phone number, I had the address. พระเจ้าก็ทำงานและเคลื่อนไหวในจิตใจของแพท And God continued to work in my life, in my heart. แล้วมีวันหนึ่งแพทมองดูโทรศัพท์
มือก็สั่นแล้วก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรไปหาแม่ Until one day I saw that telephone and my hand was shaking, but I picked up the phone and I called Mum. คุณแม่ก็ยังเหมือนเดิมแม่ก็พรรณนาสงสารตัวเองแต่แพทก็รู้สึกแปลกใจที่ว่าแพทไม่รำคาญแม่เหมือนเมื่อก่อน And although my mum was still the same, she was complaining, she was feeling sorry for herself, but I was surprised that I hadn't the same feelings towards her. จากนั้นเป็นตั้งแต่นั้นมาแพทอธิษฐานเป็นพยานเกี่ยวกับพระเยซูให้แม่ฟังทางโทรศัพท์เป็นประจำและสม่ำเสมอ And after that I began to witness to my mum over the phone on a regular basis. แพทจะอธิษฐานตลอดเวลาที่แพทคิดถึงแม่แพทก็จะอธิษฐานเช้ากลางวันเย็นเที่ยงกลางคืนแพทก็จะอธิษฐานตลอดเวลา And she began to pray for her mum morning, afternoon, evening. Whenever she thought about mum, she would pray for her. และแพทคิดถึงแม่ว่าที่แม่อยู่ที่ขอนแก่นแม่ไม่รู้จักคริสเตียนและแพทก็ไม่รู้จักใครที่เป็นคริสเตียนที่จะไปเป็นพยานให้กับแม่ได้ And mum was in Konkan and I didn't know any Christians there. She didn't know any Christians there, so I didn't know who to send to mum. และแพทก็จะมีคู่อธิษฐานที่อธิษฐานกับพระเจ้าคือเพื่อนคริสเตียนก็เราจะอธิษฐานร่วมกันว่าขอให้พระเจ้าส่งคนไปหาแม่ And I had a prayer partner. We began praying that God would send somebody to my mum. จากนั้นมาขอบคุณพระเจ้าได้มีโอกาสมาที่คริสตจักรไทยตอนนั้นอยู่ที่ลิเวอร์พูล And I myself came to the Thai church when we were at Liverpool. ได้รู้จักกับคุณเอก็อยู่ที่ขอนแก่น And came to know A, who was a pastor here for a while, and she lived in Konkan. ก็เลยบอกให้คุณเอไปเยี่ยมเยียนคุณแม่ที่ขอนแก่น And so asked A to go and visit mum in Konkan. ตอนนั้นคุณแม่ก็ยังไม่ได้รับเชื่อนะคะไม่พอพระเจ้าก็ได้ทำการยิ่งใหญ่ก็คืออยู่ๆมีวันหนึ่งมาถึงบ้านก็มาเจออาจารย์สง่าแพทย์ไม่เคยรู้จักอาจารย์สง่าคุณพ่อของน้องธิดา Okay, and mum still hadn't become a Christian, but one day แพทย์เองไปเจอกับอาจารย์สง่า วันเพื่อนที่โบสถ์ไทยพี่ไวโอเลตได้นำอาจารย์สง่ามาที่บ้านตอนกลางคืนแวะมาเที่ยว And came Pastor Sangha Suthida, his father came to visit at her house. แล้วท่านก็ถามว่าแพทย์ไม่ได้เห็นหน้าแม่มากี่ปี And he asked me how many years it had been since I'd seen my mum. แล้วท่านก็เอาวิดีโอขึ้นมา And he brought up a video. แล้วก็บอกว่าให้เป็นพยานพูดเรื่องพระเจ้าแล้วก็เซฮัลโหลกับแม่สิอย่างเงี้ย And began filming her saying hello to her mum and praying for her mum. แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์จะกลับบ้านนะมีอะไรไปฝากแม่ And Pastor Sangha said, I'm going back to Konkan. Do you want to send anything to your mum? ตอนนั้นไม่รู้จะเซ็นให้อะไรก็มีเคยมีเทปของโบสถ์ไทยเกี่ยวกับพระเจ้าก็เลยเอาไปฝากคุณแม่ And so I didn't know what to give her. So I finally gave her a tape, sent a tape from the Thai church back to mum. จากนั้นไม่นานพระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของแม่แพท And God did a wonderful, miraculous thing in my mother's life. ในช่วงนั้นคุณแม่แพทท่านป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ป่วยอดแอดมาเป็นเวลาหลายสิบปี She had diabetes and she'd been very sick for a long time. และในช่วงนั้นก็จะมีคืนอัศจรรย์คือมีคริสเตียนจากอเมริกาไปที่ขอนแก่น But at that time there were American Christians came to Konkan. แล้วอาจารย์สง่าก็พาคุณแม่ไป And Pastor Sangha took mum to those meetings. แล้วก็พ่อเลี้ยงก็ไปด้วย And my stepfather also went to those meetings. แล้วในนั้นศิษยาภิบาลท่านถามว่าใครต้องการที่จะหายโรคให้เอามือวางไว้บนศีรษะตัวเอง And the pastor said, anybody who wants to be healed to put their hand on their own head. แล้วแม่แพทก็ทำตาม And mum did that. จากนั้นมาแม่กลับบ้าน And mum went home. แม่บอกว่าประมาณตี 5แม่มีความรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว And at 5 o'clock in the morning, mum said that she could feel this tingling in her body. แล้วเธอก็ได้รับสันติสุขที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิต And had a peace in her heart that she'd never experienced before. เธอไปหาหมอ And she went to see her doctor. ปรากฏว่าแม่ได้รับการรักษาจากโรคเบาหวาน And there was no more diabetes. She'd been totally healed. และจากนั้นมาแม่เริ่มไปคริสตจักร And mum began to go to church. แล้วก็เป็นพยานเกี่ยวกับว่าพระเจ้าได้ทำยังไงกับชีวิตของเธอ And began to give her testimony about what God had done in her life.
และเมื่อแพทได้ไปเจอแม่อีกครั้งหนึ่ง And when I finally went home and met Mum, คุณแม่อธิษฐานให้กับแพท And แพท Mum น้ำตาไหล Mum prayed for me, and I started crying. และอย่างหนึ่งที่คุณแม่คุยกับแพทแม่ก็สารภาพในทุกสิ่งที่แม่เคยกระทำกับแพท And Mum confessed all the things that she had done to Pat. ตอนนี้คุณแม่ของแพทได้ถวายตัวให้กับพระเจ้าด้วยการเป็นนักอธิษฐานให้ลูกให้หลานให้คริสตจักรแล้วก็เป็นนักประกาศแม่เห็นใครแม่ก็จะไปพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ And Mum has given herself to the Lord as an intercessor, prays for her children, all her grandchildren, and whenever she has a chance to meet anybody, she will witness to the Lord Jesus Christ. ขอบคุณมากค่ะ Amen. ขอบคุณพระเจ้านะคะ